ทุกครั้งที่เราพูดถึงศิลปินการ์ดโปเกมอนเราก็จะนึกถึงเหล่า Illustrator ที่วาดภาพออกมาใช่ไหมล่ะครับแต่กลับมีศิลปินอยู่คนหนึ่งที่ความจริงแล้วเธอเป็นเชฟครับไม่ใช่เพนเตอร์ไม่ใช่มังงะอาร์ติสต์ไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงในการวาดภาพด้วยซ้ำเธอเป็นเชฟที่สร้างงานศิลปะผ่านการทำอาหารแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างผลงานของเธอกลับเข้ากับโลกของโปเกมอนแบบคาดไม่ถึงเพราะบางทีนะครับสำหรับโปเกมอนแล้วศิลปะมันอาจจะไม่ได้มีไว้แค่เพื่อความสวยงามบนกระดาษเท่านั้นแต่มันคือวิธีที่พวกเขาใช้ในการเปิดโลกของตัวเองให้กว้างมากกว่าเดิมก่อนที่เธอจะได้มีผลงานร่วมกับโลกของโปเกมอนเนี่ยนัสึโกะโชจิเองก็ได้สร้างผลงานศิลปะในแบบของเธอมานานแล้วนะครับในฐานะเชฟเธอมีความสามารถในการผสมผสานทั้งศาสตร์ของขนมหวานและก็อาหารฝรั่งเศสสมัยใหม่เข้าด้วยกันจนกลายเป็นว่าผลงานของเธอเนี่ยมันเต็มไปด้วยทั้งความสวยงามความละเอียดอ่อนและก็ความแปลกใหม่ในแบบที่แตกต่างออกไปจากเดิมด้วยสไตล์และความสามารถเหล่านี้ทำให้เธอได้รับรางวัลมากมายรวมถึงกลายเป็นหนึ่งในเชฟรุ่นใหม่ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคนหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะครับแต่ก่อนหน้าชื่อเสียงและผลงานมากมายเหล่านี้นัสึโกะโชจิเนี่ยเคยมีความคิดที่จะเลิกเป็นเชฟนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งอดีตเพื่อนร่วมงานของเธอเนี่ยก็ได้ขอให้เธอเนี่ยช่วยทำเค้กสำหรับงานแต่งงานของเขาและเมื่อเธอได้เห็นว่าผู้คนมีความสุขและก็ชื่นชมผลงานของเธอมากแค่ไหนมันก็ทำให้เธอตัดสินใจนะครับที่จะกลับมาลองเป็นเชฟดูอีกครั้งหนึ่งและนั่นก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของร้านอาหารอย่างเอเตะร้านที่แม้แต่คุณซึเนคาสึอิชิฮาระประธานบริษัท The Pokemon Company ชื่นชอบเป็นอย่างมากสำหรับคุณนัสึโกะการทำอาหารเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติหรือว่าอาหารบนจานนะครับแต่มันคือการมอบความรู้สึกมอบอารมณ์และก็สร้างช่วงเวลาที่ผู้คนจะจดจำเพราะว่าสำหรับเธอแล้วความสุขของการทำอาหารเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในห้องครัวแต่มันคือการได้เห็นความรู้สึกของผู้คนหลังจากที่ได้เสิร์ฟอาหารไปแล้วต่างหากศิลปินแต่ละคนเนี่ยก็มีเครื่องมือที่แตกต่างกันในการสร้างสรรค์ผลงานบางคนใช้สีแล้วก็ผู้กันบางคนใช้เสียงแล้วก็ดนตรีและแน่นอนครับผมบางคนก็ใช้อาหารนัสึโกะโชจิเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะให้อาหารของเธอถูกจำกัดอยู่แค่ในโลกของ Fine Dining เท่านั้นแต่ผลงานของเธอนั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะนำเสนอไปให้ไกลมากกว่านั้นครับก่อนหน้าที่เธอจะได้ทำงานร่วมกับโปเกมอนเนี่ยนัสึโกะโชจิก็เคยได้ร่วมงานกับศิลปินและก็แบรนด์อื่นๆมามากมายก่อนหน้านี้แล้วการผสมผสานอาหารที่หรูหราให้เข้ากับแฟชั่น Street Culture และก็งานศิลปะร่วมสมัยเธอต้องการจะนำพาอาหารของเธอไปให้ถึงผู้คนหลากหลายแบบโดยที่ไม่ได้สนใจเลยนะครับว่ามันจะอยู่ในโลกของอาหารหรือไม่และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่ว่าทำไมผลงานของเธอที่ทำร่วมกับโปเกมอน TCG เนี่ยถึงดูเป็นธรรมชาติและก็มีเสน่ห์ที่น่าหลงใหลมากเพราะแกนหลักของผลงานที่เธอสร้างมันคือการสร้างสิ่งที่เหมาะสมกับแต่ละคนที่มอบทั้งอารมณ์ความคาดหวังและก็สร้างประสบการณ์ที่ไม่มีใครสามารถมอบให้ได้นอกจากเธออย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าคุณซึเนคาสึอิชิฮาระประธานบริษัท The Pokemon Company เนี่ยเคยไปทานอาหารที่ร้านเอเตะอยู่หลายครั้งและเมื่อประมาณปี 2022 นะครับทางคุณอิชิฮาระเนี่ยก็ได้พาทีมงานที่ดูแลโปเกมอน TCG จากบริษัท Creatures เนี่ยมาทานอาหารที่นี่ด้วยแล้วก็ดูเหมือนว่าทุกคนจะประทับใจอาหารของคุณนัสึโกะมากเลยนะครับจนมีทีมงานคนหนึ่งพูดออกมานะครับว่าอยากทำงานอะไรสักอย่างกับโชจิซังที่ทำอาหารได้ยอดเยี่ยมมากๆจังเลยมันทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่คุณนัสึโกะสร้างขึ้นนั้นเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่อาหารแต่มันคืองานศิลปะที่สร้างความประทับใจให้กับผู้คนได้จริงๆจนถึงขั้นที่ทำให้ทีมงานของโปเกมอนเนี่ยอยากจะชวนเธอมาร่วมงานเลยทีเดียวในตอนแรกเนี่ยคุณนัสึโกะต้องการที่จะใช้แมงโก้ทาร์ตซึ่งเป็นเมนูซิกเนเจอร์ประจำตัวของเธอเนี่ยคู่กับพิกาชูในการสร้างการ์ดขึ้นมาเพราะว่าเธอรู้สึกว่าสีสันของทั้งสองอย่างเนี้ยมันเข้ากันได้ดีมากเลยนะครับแต่ว่าทางทีมงานของโปเกมอนเนี่ยได้เสนอการ์ดอีวุยขึ้นมาแทนเพราะว่าอีวุยเนี่ยสามารถพัฒนาร่างได้ถึง8ร่างเลยใช่ไหมล่ะครับรวมถึงแนวคิดของการเทรัสทาไลซ์เนี่ยที่เต็มไปด้วยสีสันและก็อัญมณีที่เปล่งประกายทางทีมงานเนี่ยมองว่ามันเข้ากับสไตล์ของคุณนัสึโกะมากกว่าเพราะผลงานของเธอเองเนี่ยก็เต็มไปด้วยผลไม้หลากสีที่ดูราวกับอัญมณีที่ถูกจัดวางอยู่บนขนมหวานนัสึโกะโชจิเนี่ยเคยพูดเอาไว้นะครับว่าเวลาที่เธอทำฟรุตทาร์ตเนี่ยเธอมักจะมองผลไม้เหล่านั้นเหมือนกับอัญมณีที่ประเทศญี่ปุ่นภูมิใจ
และแนวคิดเหล่านั้นเองก็ไปเชื่อมโยงเข้ากับอัญมณีบนหัวของเหล่า Terrestrialized Pokemon ได้เหมือนกันเธอจึงพยายามสร้างบางอย่างที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนอย่างการตัดผลไม้เป็นรูปหกเหลี่ยมซึ่งเป็นรูปทรงเดียวกันเลยนะครับกับอัญมณีที่ลอยอยู่รอบมงกุฎสเตลล่ารวมถึงรายละเอียดและก็ texture ต่างๆที่ช่วยเสริมให้ดีไซน์ของการ์ดใบนี้ดูมีมิติและก็ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันมากขึ้นด้วยนะการ์ดใบนี้ไม่ได้แสดงให้เห็นแค่โปเกมอนเท่านั้นนะครับแต่มันกำลังนำเสนอวิสัยทัศน์ของศิลปินไปพร้อมกันด้วยนะเพราะว่าเมื่อคุณมองการ์ดใบนี้มันไม่ได้ให้ความรู้สึกที่เหมือนกับเชฟที่พยายามวาดการ์ดโปเกมอนแต่มันคือผลงานศิลปะอีกชิ้นหนึ่งที่บังเอิญถูกนำเสนอผ่านการ์ดโปเกมอนผ่านสายตาของศิลปินอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่านัสึโกะโชจิและนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้การ collaboration ที่คาดไม่ถึงแบบนี้มันน่าสนใจมากเพราะบางครั้งโปเกมอนก็ไม่ได้แค่พาศิลปินมาสร้างสรรค์โลกของตัวเองเท่านั้นนะครับแต่พวกเขาได้นำผ่านโลกของศิลปินมาหลอมรวมเข้ากับโลกของโปเกมอนแทนตลอดระยะเวลา30 ปีที่ผ่านมาแฟรนไชส์อย่างโปเกมอนเนี่ยได้ค่อยๆเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆจากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงแค่เกมของเล่นหรือว่าการ์ดสำหรับเด็กแต่ในปัจจุบันเนี่ยโปเกมอนได้กลายเป็นมากกว่านั้นไปแล้วนะครับมันกลายเป็นสื่อกลางที่ศิลปินและก็ผู้คนจากหลากหลายวงการเนี่ยเลือกใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของดนตรีอย่าง Project Voltage งานศิลปะร่วมสมัยของ Daniel Arshamหรือแม้กระทั่งในโลกของแฟชั่นอย่าง Fendi, Fragment แล้วก็โปเกมอนเนี่ยก็ยังสามารถมาร่วมงานด้วยกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนโปเกมอนเนี่ยก็ยังถูกตีความใหม่อยู่เสมอนะครับผ่านมุมมองวัฒนธรรมและก็ภาษาทางศิลปะที่แตกต่างกันออกไปจนในวันนี้เนี่ยโปเกมอนอาจจะไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในแค่ฐานะของเกมหรือว่าการ์ดอีกต่อไปแล้วแต่มันกำลังค่อยๆเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ทางศิลปะที่ผู้คนใช้ในการแสดงตัวตนและสร้างสรรค์มุมมองใหม่ๆขึ้นมาแทนและโปรเจกต์อย่างโปเกมอนโคเกอิเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกเลยนะครับว่าในวันนี้โปเกมอนได้หลุดออกมาจากหน้าจอแล้วจริงๆเพราะภายในโปรเจกต์นี้โปเกมอนได้ถูกนำมาตีความใหม่ผ่านงานหัตถกรรมพื้นบ้านของญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผางานไม้แกะสลักหรือแม้กระทั่งงานเย็บปักถักร้อยสำหรับผมงานฝีมือเหล่านี้เนี่ยมันเป็นมากกว่างานศิลปะธรรมดามากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นทั้งวิถีชีวิตความรู้และก็ทักษะที่ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นและตัวโปเกมอนเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแค่ตัวละครที่ถูกนำมาใช้ในผลงานเหล่านี้เท่านั้นแต่พวกมันกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งในการเชิดชูรักษาและก็เชื่อมโยงงานฝีมือจากอดีตให้เข้ากับโลกสมัยใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมรู้สึกตื่นตาตื่นใจมากเลยนะครับตอนที่ผมได้เห็นผลงานของโปเกมอนโคเกเป็นครั้งแรกและถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะยังมีโอกาสได้เห็นมันผ่านแค่หน้าจอและก็หน้าหนังสือก็ตามแต่ผมคิดว่าถ้าสักวันหนึ่งคุณได้มีโอกาสไปเห็นผลงานเหล่านั้นด้วยตาของตัวเองมันอาจจะทำให้คุณมองโปเกมอนแตกต่างออกไปจากเดิมเลยก็ได้นะครับผลงานไม้แกะสลักโฮโอชิ้นนี้เป็นผลงานของคุณฟุคุดะโทรุโดยเจ้าตัวได้อธิบายเอาไว้นะครับว่าความปรารถนาที่จะโบยบินมันได้ถูกนำเสนอผ่านหอคอยเกลียวที่กำลังหมุนสูงขึ้นไปด้านบนพร้อมกับลวดลายอาซาโนะฮะซึ่งเป็นลวดลายดั้งเดิมของญี่ปุ่นที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตและก็คำอวยพรให้เด็กๆเนี่ยเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรงคุณฟุคุดะมองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเชื่อมโยงเข้ากับเรื่องราวของโฮโอโปเกมอนในตำนานที่เชื่อกันว่าเมื่อใดที่มันบินผ่านมันจะนำพาสายรุ้งและความมงคลมาให้กับผู้คนผลงานชิ้นนี้เนี่ยจึงไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ทุกๆรายละเอียดของมันทั้งลวดลายเทคนิคการแกะสลักรวมไปถึงความเชื่อที่ถูกซ่อนเอาไว้มันถูกออกแบบมาอย่างตั้งใจทั้งหมดเพื่อเชื่อมโยงวัฒนธรรมของญี่ปุ่นและโลกของโปเกมอนเข้าด้วยกันและสำหรับผมเนี่ยนี่คือเสน่ห์ที่ทำให้ผลงานชิ้นนี้มีความหมายมากกว่าแค่งานศิลปะที่สวยงามเท่านั้นงานผ้าทอทั้งหมดนี้ถ้าคุณมองมันผ่านอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่ผ้าเรียบๆธรรมดาใช่ไหมล่ะครับแต่คุณโคมิยะยาสุโยชิกลับมองเห็นความเหมือนกันระหว่างโปเกมอนและก็เอโดะโคมงเทคนิคการย้อมสีลายฉลุของญี่ปุ่นที่ลวดลายของผ้าเหล่านี้จะมองไม่เห็นนะครับเมื่ออยู่ไกลๆแต่ถ้าคุณลองสังเกตดีๆรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้กลับเต็มไปด้วยรูปแบบที่สวยงามเหมือนกับโปเกมอนบางชนิดอย่างทามาเกะทาเกะโปเกมอนเห็ดที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับโปเกมอนซึ่งถ้าใครไม่ระวังแล้วเนี่ยเวลาเดินเข้าไปใกล้มันอาจจะโดนผงพิษของมันพ่นใส่ก็ได้นะครับค
ความตั้งใจจริงๆของคุณโคมิยะในผลงานเหล่านี้เนี่ยคือการใส่รูปร่างของสิ่งต่างๆเข้าไปแต่ว่ารูปร่างของโปเกมอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์ใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นการสอดแทรกสิ่งเหล่านี้เข้าไปเนี่ยมันก็บังคับให้คนดูอย่างเราเองเนี่ยก็ต้องใช้มากกว่าแค่สายตาเหมือนกันนะครับในการมองผลงานเหล่านี้และพวกเราก็โชคดีมากเลยนะครับที่หนึ่งในสมาชิกนักสะสมคุณภาพของช่องเราอย่างคุณริมาเรนเนี่ยก็ได้ให้ผมยืมชิ้นงานจริงๆของคุณโคมิยะยาสึโยชิมาใช้ในการถ่ายคลิปนี้ด้วยโดยกระดุมเม็ดนี้เนี่ยถ้าคุณเห็นมันเป็นครั้งแรกบางทีคุณอาจจะมองไม่ออกเลยด้วยซ้ำนะครับว่ามันเป็นโปเกมอนแต่ด้วยการประติดประต่อภาพจำที่เราเคยมีดวงตากำปั้นเล็กๆแล้วก็ลายหมุนวนที่เป็นเอกลักษณ์บนหน้าท้องเนี่ยก็ทำให้ภาพของเนียโรโซมันมองเห็นได้ชัดขึ้นมาเลยแหละครับผลงานที่ไม่ได้มีไว้แค่ให้เรามองว่ามันสวยแต่ว่าบังคับให้เราใช้จินตนาการเพื่อทำความเข้าใจกับมันด้วยนี่อาจจะเป็นเสน่ห์ที่แอบซ่อนอยู่ในชิ้นงานเหล่านี้ก็ได้นะครับโคเก้มันมีเอาไว้ส่งเสริมวิถีชีวิตและก็ความเป็นอยู่ของผู้คนอาจจะเพราะแบบนั้นก็ได้นะครับเลยทำให้ชิ้นงานเหล่านี้มีความลึกซึ้งมากกว่าศิลปะทั่วไปเพราะว่าศิลปะอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่จะต้องถูกสร้างขึ้นมาแต่มันเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในทุกย่างก้าวของชีวิตมนุษย์อย่างพวกเราอยู่แล้วต่างหากการร่วมมือแบบนี้มันก็เลยพิเศษมากเลยนะครับเพราะว่าโปเกมอนเนี่ยไม่ได้เข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงความคิดหรือว่าความเชื่อของศิลปินเหล่านี้แต่กลับเชื้อเชิญพวกเขาให้มาเติมเต็มสีสันให้กับโลกของโปเกมอนและนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการ์ดบางใบมันถึงเป็นที่น่าจดจำไม่ใช่แค่เพราะความหายากไม่ใช่เพราะว่าเรื่องราวของความสวยงามแต่เพราะว่าการ์ดเหล่านี้มันกำลังสะท้อนมุมมองความคิดและก็ตัวตนของศิลปินที่อยู่เบื้องหลังพวกมันต่างหากโลกของโปเกมอนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตามสายตาแล้วก็มุมมองของแต่ละคนเลยนะครับผ่านสายตาของศิลปินคนหนึ่งมันอาจจะดูงดงามและก็สดใสแต่ผ่านสายตาศิลปินอีกคนหนึ่งมันอาจจะดูดุดันและก็เต็มไปด้วยอันตรายโลกโปเกมอนเนี่ยมันกว้างใหญ่มากเลยนะครับและมันก็ไม่เคยหยุดเติบโตเพราะคนเหล่านี้นี่แหละและนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลเลยก็ได้นะครับที่ทำให้การ์ดบางใบมันยังคงติดอยู่ในความทรงจำของเราเสมอไม่ใช่เพราะความหายากหรือว่าราคาของมันแต่เพราะว่าการ์ดเหล่านั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วยความรู้สึกความคิดแล้วก็ความเป็นมนุษย์เพราะสิ่งที่เราสะสมเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่การ์ดก็ได้นะมันไม่ใช่แผ่นกระดาษแผ่นนี้แต่มันคือมุมมองโลกสายตาของใครบางคนจินตนาการและตัวตนของศิลปินที่อยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้นต่างหากคือสิ่งที่มีคุณค่าไม่ว่าเขาจะเป็นเชฟช่างทอผ้าหรือว่าช่างแกะสลักศิลปินหลายๆคนสื่อกลางหลากหลายแบบแต่ผลงานของพวกเขาทุกๆคนต่างก็ทิ้งบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ให้กับโลกของโปเกมอนและก็ให้กับพวกเราที่มองมันอยู่ในตอนนี้ด้วยเช่นกันนะครับหลังจากที่ผมทำคลิปนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามุมมองทางศิลปะของโปเกมอนของผมเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะเปลี่ยนไปเลยเพราะว่าผมก็เคยลืมไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วงานศิลปะเนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่บนผืนผ้าใบหรือว่าหน้ากระดาษเท่านั้นแต่ทุกสิ่งที่อยู่ในมือของพวกเราเนี่ยมันล้วนกลายเป็นผลงานศิลปะได้เสมอและสำหรับทุกคนแหละครับมีการ์ดใบไหนไหมที่หลุดจากกรอบของเขาว่าศิลปะที่ทุกคนเคยเชื่อมาแชร์ให้ผมฟังกันได้นะครับและผมก็ต้องขอบคุณนักสะสมคุณภาพทุกท่านเลยนะครับที่ช่วยสนับสนุนช่องเราและก็ทำให้ผมสร้างคอมมูนิตี้สำหรับนักสะสมที่ดีแบบนี้ได้นะครับทุกการสนับสนุนคุณไม่ได้ช่วยดูแลแค่ช่องของผมนะครับแต่คุณได้ช่วยดูแลคอมมูนิตี้เล็กๆที่น่ารักของพวกเราด้วยเช่นกันสำหรับ Artist Spotlight ของเราในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย